กีชาแนวจ้ากับคอนเทนต์นี้นะครับจะเป็นการรีแคปนะครับ Love of สีลม ครับ EP สิ10บปิดแล้วผ่าก่อนที่นไปไวมากเราจะไปพูดคุยกันนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกการสนับสนุนนะครับที่มีให้กับพวกเรามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการกด Subscribe และหัวใจแชร์นะครับรวมถึงการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้ด้วยการสแกนเอ้นะยต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะจ๊ะแล้วขอบคุณมากไปกว่านั้นคือวีทีวีนะครับที่ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาให้พวกเราได้พูดได้คุยกันนะจ๊ะจะพูดเร็วไปไหมครับรัวไปหรือเปล่าไม่เหลือไปได้อยู่แต่ว่านะได้แบบ สแกนอาจจะขึ้นไม่ทันก็อยู่ที่มุมนะคะมุมไม่เป็นไหนไรเดี๋ยวใช่แช่ไว้ยาวๆเลย อืม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเอาล่ะทุกคนเรามาพูดมาคุยกันดีกว่าว่า EP 10ทุกคนเป็นแบบไหนอย่างไรรู้สึกอย่างไรกันบ้างแล้วก็EP นี้เอาแบบนี้ไหมขอแบบพี่ขอซีนที่ชอบสักคนละหนึ่งซีนได้ไหมไม่ได้ไหมคิดแรไม่ทัน งมากเอาซีนที่ชอบคนละหนึ่งซีนแล้วก็อยากพูดอะไรก็พูดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันได้ดูแบบแตกต่างแปลกแยกไปบ้างอะไรอย่างเนี้อืยมเออ แต่พี่เดานะต้องมีคนชอบซีนสิงโตอ่าหรือฉันชอบจะพูดไปเองวะแต่เออหรือว่าซีนแบบแม่ตักข้าวอะไรเงี้ยอ่าอืมเออซึ้งใจชละหรือว่าจะเป็นเออซีนแบบว่าเพื่อนกระโดดกอดงี้ด็อกเตอร์อืมอืมจริงชอบซีนใหม่มากกว่านะเนี่ยจริโอ้ยงชอบแรงมาชอบใหม่มากกว่าไม่เหเออ มือนกันไหนลองพูดไหนลองพูดไหนลองพูดไหนอย่างไรชอบซีนมาอย่างไรยังไงด็อกเตอร์ชอบซีอ้าวนเดียวกันเอาแต่ละแรหนูน่านั่นแหละเริ่มก่อนเลย เออถ้าซีนเดียวกันก็เริ่มกันก่อน อืม จริงๆชอบเรื่องของความรักมากกว่าจริงๆแล้วนะไม่ได้แบบชอบเป็นซีนหรือคำพูดอะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวละครแบบว่ามันเป็นความจริงอะเนาะของการที่แบบว่าคนที่รักคนอื่นมากกว่าตัวเองอะแต่คือไม่ได้เตรียมใจว่าที่จะแบบผิดหวังอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ท้ายสุดน่ะต่อให้ดีแสนดีขนาดไหนก็ตามสมสูตรพระรองอะเนาะถ้าดีแสนดีขนาดไหนก็ตามน่ะยังไงเขาก็ไม่รักตรงเนี้ยเป็นความจริงความรักเป็นอย่างนี้จริงๆนะว่า มันมีคำพูดในเรื่องหนึ่งที่ดูมาแล้วก็ชอบมากเป็นซีรีส์เก่าเรื่องหนึ่งละเขาพูดว่าคนบางคนอ่ะทำได้อย่างมากที่สุดก็แค่ยืนข้างๆแต่ขยับเข้าไปใกล้กว่านี้คงไม่ได้มันมีอืมอืมอืมที่ของเขาอยู่แล้วอ่ะเขามีที่ของเขาอยู่แล้วตรงเนี้ยต่อให้เปลี่ยนพยายามจะเปลี่ยนสถานะยังไงก็ตามเนี่ยที่ที่เขาให้ยืนที่ที่เขาอนุญาตให้อีกคนหนึ่งยืนอ่ะมันมีอยู่แล้วมันไม่ได้เปลี่ยนที่ไม่ได้เปลี่ยนไป ไม่ได้หมายความว่าเพราะเขาไม่มีใครแล้วปุ๊บเนี่ยที่ของเรามันจะขยับหรือมันเลื่อนขึ้นเพราะว่าตั้งแต่เดิมนะเขาได้กำหนดเขาได้วางไว้แล้วว่าจงอยู่ในโพสิชันไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นลักษณะความรักของตัวละครตัวเนี้ยน้องทะเลงแล้วเนี่ยน้องมายเนี่ยที่ว่าเนาะมันได้แค่สุดแค่นั้นแหละยังไงก็ตามต่อให้มันว่างแต่ว่าที่ของเธอมันอยู่ที่เดิมที่ของเธอไม่ได้ขยับเข้าไปใกล้กว่าเดิมเลยที่ตรงนี้แหละเป็นที่ที่เดิมเพียงแต่ว่าจะอยู่ตรงสภาพตรงนี้ได้หรือเปล่าล่ะอยู่ข้างๆเขาในฐานะที่เป็นเพื่อนได้หรือเปล่า หรือจะพยายามขยับเข้าไปเพราะพยายามยังไงก็ตามมันก็ผลออกมาไม่ใช่เป็นเดิมอ่ะมันก็จบแบบเหมือนเดิมมันเป็นความรักที่ช้ำนะในตัวพระรองแบบเกาหลีเนี่ยอืเออมเป็นพระรองที่แบบช้ำแสนช้ำแต่มันเป็นความจริงๆของโลกเราอ่ะเนาะต่อให้ดีขนาดไหนก็ตามมันไม่สามารถที่จะแทนกันได้ความดีและความรักไม่ใช่เรื่องเดียวกันยังไงเขาพูดกันบ่อยมากถึงเรื่องนี้นะความดีและความรักไม่ใช่เรื่องเดียวกันบางทีเราไม่ต้องการความดี ต้องสักหน่อยหรือความดีในรูปแบบนี้ก็ได้เพราะว่าไม่ใช่หมายความว่าอีกคนหนึ่งไม่ดีนะคุณหมอคุณตำรวจเนี่ยคุณปลอดภัยเลยคุณตำรวจเนี่ยนะผู้กองกฤษเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่ามันเป็นดีในสิ่งที่มันเติมกันพอดีกับตัวของวายุเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอิ่มเอมกับการมีคนนี้มากกว่าหนูน่าจะพูดในเรื่องของเทคนิคมากกว่าเนาะบังคับแล้วนะเนี่ยจเราวบชอบซีนนี้แบบบังคับเพราะว่ารู้สึกว่ามันไปสุดอืมคือตัวพระรองไม่ได้ถูกทิ้งอืม เพราะตัวพระรองถูกอุ้มด้วยคนดู นั่นแหละ มาทางนี้เธออะไรอย่างงี้ไม่ใช่คือชอบตรงที่แบบว่ามันเห็นความพยายามเนอะตั้งแต่ต้นจนจบแล้วความพยายามเขาไม่ที่เลเวลเดิมนะมันค่อยๆเพิ่มแล้วมันเป็นอารมณ์แบบคือคนทั้งบางรู้ว่าไม่ใช่เพื่อนอืมแต่ในขณะเดียวกันคือมันเป็นซี t u เอชันที่พูดยากตรงที่แบบตัวละครเองอย่างตัววายุอย่างเงี้ยในซี t u เอชันอย่างนั้นนะไม่รู้หรอกว่าเขาคิดเกินเพื่อนรู้แต่ณตรงนั้นน่ะฉันต้องการเพื่อน อืมแล้วตัวเองก็วาง
ขอบเขตของความสัมพันธ์ไว้แค่เพื่อนจริงๆ แต่ถามว่ามันคือการให้ความหวังไหมไม่ได้ให้แต่อีกฝ่ายมันก็ต้องหวังอยู่แล้วเพราะว่ามันไปไหนมาไหนด้วยกันถูกไหมคือคนหนึ่งต้องการเพื่อนอืมร่วมทางอีกคนหนึ่งต้องการโอกาสแต่สุดท้ายอ่ะมันก็ไปสู่ปลายทางที่แบบก็เด็ดขาดชัดเจนอย่างที่ไทยบอกที่พูดกับไทยอ่ะหักอกเขา2 รอบแล้วนะเว้ยงใจร้ายไม่พออีกเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมัน มันก็มีความวายุอะวายุเป็นคนที่ treat คนแบบไม่หักหาน้ำใจ แต่ตัวมายอืมเองอะเขาก็เป็นคนทุ่มเทอะให้ใจเต็มที่อะแล้วที่ชอบสุดคือกำไรที่ทำเอง แล้วชอบตรงอืมที่กำไรอะมันไม่ใช่เป็นกำไรแบบสวมอย่างเงี้ยมันเป็นกำไรค่อมแล้วมันเปิดอะ อืมมันเป็นซิมโบลิกบางอย่างที่รู้สึกว่าเปิดโอกาสให้ฉันเธอะหรือไม่ก็คือเปิดโอกาสให้หัวใจเธออย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คือถอดมาวางแล้วชอบสุดท้ายที่ทิ้งให้แบบวายุเดินออกไปแล้วทิ้งซีนแบบให้มายนั่งแล้วแบบสุดท้ายคือฟูมฟายยอมสักรับความหน่อยหนึ่งจริงอะว่าแบบอืมฉันเป็นได้แค่คนจริงข้างๆจริงๆเป็นได้แค่เพื่อนอะแล้วซีนมันถูกทิ้งแบบดูดิถ่ายกว้างๆภาพขาวๆอะ มันมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดิ่งแบบเจ็บปวดแบบโอ้โหอกหักร้าวรานอะแต่มันเป็นการยอมรับมากกว่าว่าเออมันไม่ได้รับการตอบรับอะนะก็เลยชอบซีนนี้ถามว่าให้พูดถึงซีนอื่นเหรออีกซีนหนึ่งที่ดูเราแบบจิ้มตาเลยนะคือคุณแม่ที่นั่งบนโซฟาแล้วยิ้มแบบนั้นเจ็บกว่าที่พ่อพูดอีกอะเนาะแต่งงานใช่ไหมคือ อืมมันเป็นแววตาของความที่แบบลูกฉันจะไปถูกทางแล้วจะไปคุยเรื่องแต่งงานใช่ไหมลูกอ่ะความหวังที่มันล้นกับความรู้ของตัวเองที่แบบป๊อบคิรู้ดอยู่กับใจว่าพ่อแม่รู้เนาะรู้อยู่อืแก่ใจมอ่ะแต่อย่างเงี้ยมันขยี้กันมากกว่าการที่แบบมันเป็นความยิ้มที่มันเหมือนเอามีดแทงใจอ่ะเออ แล้วเขากรีดตัวเองด้วยนะด้วยแล้วความยิ้มของแม่แม่เล่นดีนะอืมมันเป็อืมนการยิ้มที่แบบดีแล้วลูกอ่ะแต่ถามว่ามันเป็นความยิ้มที่แบบมีความสุขไหมอ่ะมันก็ไม่ใช่มันกระอักกระอ่วนพูดไม่ถูกมันมีคัฟเวอร์บางๆในรอยยิ้มนั้นที่เรารู้สึกผ่านรอยยิ้มของแม่นะส่วนตัวพ่อเขาชัดเจนอยู่แล้วแล้วพอรู้สึกว่าการที่ให้แม่นั่งบนขอบโซฟาที่สูงกว่าพ่ออ่ะแล้วแม่ไม่พูดอะไรแล้วแม่ยิ้มอ่ะมันแบบ คือผู้กเอฟองไปไหนไม่รอดอ่ะมันโดเอนฟเฟกต์มันครอบแบบโป๊กเลยอ่ะอืมก็เลยเฮ้ยซีนนี้มันใช่เป็นการแบบการใช้บล็อกกิ้งที่ถูกต้องแล้วการใช้ acting ที่พอดีอ่ะเออแล้วพอไปต่อกับซีนที่แบบอีกซีนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันล้อกันก็คือตรงเพื่อนสาวเนาะ อารมณ์ของเพื่อนสาวก็น้องทำได้โรดีเหมือนกันสอืมคราวนี้โรสแบบทุกทีไปจะเป็นแบบจิจ๊ะชิดแชทใช่ไหมแบบว่าพูดจาแบบว่าสนุกสนานแต่คราวเนี้ยโรสก็เอาอยู่เนาะคือแบบโคตรสงสารเพื่อนเลยว่ะมึงกูจะช่วยมึงยังไงดีอ่ะอารมณ์เนี้ยมานั่งเมาร้านกูทุกวันมึงทำอย่างนี้สิอะไรเงี้ยรู้สึกแบบมันเรียวดีมันเป็นมุมของร้านนี้ที่เป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่เราไม่ได้เห็นมาก่อนเพราะทุกทีจะเป็นอารมณ์แบบ ฟิลภาพกว้างๆร้านสวยๆนี่ก็เป็นมุมสวยเหมือนกันแต่เป็นแค่มุมแบบค่อนข้างจะแคบเข้ามาแล้วการถ่ายตัวผู้กองอะในมุมด้านข้างที่เป็นแบบแทนสายตาของเพื่อนมองอะบอกก็ว่ามันสื่อสารอารมณ์ถึงเราได้ดีกว่าฉากแบบถ่ายสวยๆแล้วแบบภาพเดินมาในร้านสวยๆอะไรอย่างนี้อีกอะเพราะว่า EP นี้ค่อนข้างจะ move เร็วแต่ถึงอารมณ์เราอืม ซีนอื่นๆก็แต่มีอีกเยได้อะซีน acting แค่ก็ดีแต่ให้พี่ปอนเลือกซีนพี่แค่เรื่อง ปอนก่อน แค่เรื่องแต่เรื่องเดียวเรื่องครอบครัวเรื่องที่พ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าน่ากลัวนะครอบครัวเนี้ยทั้งพ่อทั้งแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาสามารถจะ move on ไปข้างหน้าด้วยกันแต่ว่าเหมือนกับสิ่งที่ผ่านมามันไม่เกิดขึ้นมาเลยเหมือนกับไม่เคยรับรู้ว่าลูกตัวเองเคยไปจุ๊บกับผู้ชายมาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับภาพที่ไปเห็นมาแล้วน่ะไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยอ่ะคือทั้งคู่แบบว่าเอ้าแล้วมันจะไปเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีแบบที่ผ่านมาเหมือนกับว่าไม่ใช่เป็นวงเล็บหนึ่งในชีวิตนะอืมันเหมือนกับมไม่เคยเกิดขึ้นน่ะอืมแบบเหมือนแบบเออ ยืมแบบยังลบความทรงจำของโดเรมอนมาเนาะอ๋อครับลบหายครับไปเลยแล้วก็ไม่เคยรู้แบบว่าอืมแม่ก็แบบฮาฮืออะไรกันอย่างนี้อยู่บนแบบพนักพิงก็งงว่ะ
ใช่ใช่แบบว่าเป็นความน่ากลัวของครอบครัวนี้จริงๆที่แบบมันหายไปเลยอ่ะมันไม่เคยเกิดขึ้นอ่ะมันไม่ได้เป็นวงเล็บในชีวิตเขาอ่ะแต่เขาแบบ move on ไปโดยที่ไม่เหลืออะไรตรงนั้นเลยแล้วก็ยังไปพุ่งเป้าอันเดิมที่เป็นแบบว่าไม่รู้สิแต่งงามันเหมือนกับนเนาะมมันความเจ็บปวดจริงๆนะแล้วเข้าใจเลยว่าถ้าเราเป็นผู้กองเนี่ยโอ้โหจะกดดันขนาดไหนกับครอบครัวอย่างเงี้ยกับคนที่มองอย่างเงี้ยเฮ้ยจำไม่ได้เหรอมันเกิดอะไรมาเองไม่กี่วันนี้เองอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยโอ้อะไรอย่างเงี้แล้วดูยเมื่อเดือนที่แล้ในขณะวเป็นอย่างนี้อืม ครอบครัวของวายุดิเขา move on แบบแม่จากดิ่งสุดติดการพนันลูกต้องลาออกไปเป็นบาร์โฮสเฉ่งนี่แล้วดูวันนี้ดิมันแบอืมบโคตรแบบทำให้แบบเห็นคอนทราสต์ของสองครอบครัวจริงๆนะมันอืทำให้มเห็นว่าเงินน่ะอำนาจมันไม่ได้ทำให้คนมีความสุขเลยอืมไม่ทั้งหมดถ้าไม่มีเลยก็มีความสุขเช่นเดียวกันถ้าพูดความจริงเรื่องความจริงเนอะถูกแต่ว่าหมายความว่าเงินแบบล้นฟ้าอย่างพ่อแม่อืวายุเองอะไรมเงี้ยหรือตัวพ่อวายุพ่อแม่ของเอ่อผู้กองกรีกเองเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าจะมีความสุขมันไม่ได้ซื้อความสุขมาได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยก็ทุกข์แน่นอนอย่างครอบครัวของวายุในตอนช่วงต้นที่เจอวิกฤตอืเนื่องจากมคุณแม่นี่แหละอืมนี่ปอมพูดซีนที่ชอบก่อนเดี๋ยวปอมมีซีนที่ขอซ่อมนิดนึงนี่ เดี๋ยวขอเมอืมมก่อนว่าจะพูดว่าอะไรเพราะเมื่อกี้มันขึ้นมาในหัว อ่ะไม่ใช่ซีน acting ใช่ไหมไม่ใช่ซีน ไม่ใช่ไม่ใช่ action ใช่ไหมมันคืองั้นในระหว่างมันคือซีนที่พูดก่อนเดียวกันกับอันนี้กับซีนครอบครัวเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วว่าอย่างที่ทุกคนบอกเนอะว่าแบบว่าเขาแลกกับเขาเป็นคนละเรื่องเลยเนอะอืคือมส่วนตัวพี่รู้สึกว่าอำนาจการบังคับการใช้ชีวิตมันมันมันมีราคาที่ต้องจ่ายแล้อืวก็มมันมีเหตุผลที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าสมมติว่าเป็นครอบครัวของผู้กองกฤษใช่ไหมพี่เชื่อว่าอำนาจการบังคับการชีวิตมันมีผลต่อหน้าตาสังคมของเขา อืมเขางัดง้างกับรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ความสำเร็จที่มันเป็นแบบถูกฉาบเขาไว้ตั้งแต่แรกว่าแบบเขาถูกสรรเสริญและวางไว้บนหิ้งตั้งแต่แรกไงอืว่าบ้านอืนี้มดีจังเลยพ่อดีแม่ดีลูกดีประสบความสำเร็จทั้งพ่อและลูกแล้วยิ่งอยู่ยิ่งคนอวยยิ่งอยู่ยิ่งคนอวยมันเหมือนแบบหอคอยเขายิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมเขาไม่สามารถลงจากหอคอยได้เพราะหอคอยนั้นน่ะเขาถูกสร้างขึ้น มันถูกสร้างขึ้นด้วยคำชมเชยที่จริงๆแล้วเขาอาจจะมีความปรารถนาดีแล้วก็คือ appreciate ในการทำดีของครอบครัวนี้ก็ได้แต่ในทางกลับกันมันกลับกลายมาเป็นการสร้างหอคอยให้กับตัวละครตัวนั้นน่ะมันไม่สามารถอยู่บนนั้นได้อะนึกออกปะชีวิตจริงๆมันไม่สามารถอยู่ได้แต่มันเป็นภาพลักษณ์ที่เขาทำให้มันเกิดภาพลักษณ์แบบนั้นขึ้นได้อะแต่ในอีกขณะหนึ่งของครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเขาเขาต่อรองอำนาจที่ใช้ในการบังคับชีวิตของเขาเองขอแค่ความสุขเป็นเครื่องต่อรองแค่นั้นเองพี่ก็อืเลยรู้สึกว่ามมันต่างกันมากๆเพราะว่าคือมันเหมือนกับพอเราพอเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรเพื่อทำมาหากินเยียวยาแบบความโหยหิวอะไรของเราอะไรอย่างอืเงี้ยมอืมันก็จะโฟกัสแคบมากพอโฟกัสแคบแบบมันก็ไปแบบตรงๆและจริงใจเพราะฉะนั้นมันจะมีแค่ว่าเราจะทำยังไงให้มันมีกินเราจะทำยังไงให้มันอยู่ได้และเราจะทำยังไงให้มันมีความสุขมันแค่นี้เองมันเป็นเรื่องราวง่ายๆกับการโฟกัสเรื่องง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าอำนาจต่อรองของการใช้ชีวิตของคนเรามันต่างกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยกับอีกครอบครัวหนึ่งเขามีแล้วไงเขาไม่อดไงอืมแต่ตอนเนี้ยเขาไปโฟกัสที่มันทำให้เขาดูใหญ่ขึ้นใหญ่กว่าและเป็นที่นับหน้านับถือตาของสังคมอะไรเงี้ยมันเลยกลายมาเป็นแบบสิ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดเขาไม่มีไง คือความสุขเพราะว่าเขาเอาความสุขไปผูกติดกับความคาดหวังคือพี่ก็รู้สึกแบบมันน่าสงสารลูกนะมันน่าสงสารลูกมากในขณะที่อย่าลืมนะว่าผู้กองกฤษเป็นคนรวบรวมเสาหลักของครอบครัวของวายุกลับมาอืมเป็นคนกอบอืมโกยทุกเศษเสี้ยวที่แตกสลายของครอบครัวของวายุกลับมาสร้างรูปรอยใหม่ให้เกิดขึ้นนึกออกไหม คือแบบลบจากแต่ว่ามันรูปรอยเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นด้วยคนที่หัวใจมันร้าวรานน่าสงสารขนาดไหนนึกออกว่าแต่เขาไปโอบไปแบบเก็บเศษเสี้ยวความทรงจำความรู้สึกความรักความดีงามของครอบครัวเนี้ยกลับมาจนได้เพื่อเป็นของขวัญให้กับคนที่เขารักโอ้โหมันโคตรจะแบบโอ้โหตายห่ามันโคตร โอ้โหโคตรจะคอนทราสต์เลยพี่รู้สึกว่าโอ้โหตายห่าแล้วมันดีจังเลยเรื่องครอบครัวที่มันเป็นประเด็นแบบนี้นะพี่ว่ามันแบบโอ้โหมันเห็นชัดแล้วก็แล้วอย่างที่ดอกเตอร์บอกการที่ครอบครัวเนี้ยเขาปิดผนึกเนาะ
คืออย่างที่พี่เคยพูดเนอะว่าอีผู้กองอ่ะมันเหมือนแบบถุงบรรจุอะไรเป็นภาชนะที่ใช้บรรจุความคาดหวังความคาดหวังอ่ะอืมแล้วมันก็ซีนแบบวันเนี้ยมันคือเหมือนปิดผนึกอย่างแรงอ่ะคือเหมือนว่าตายแล้วฉันไม่ใช่ซีนปกตินะคะไม่ใช่เอาแบบแค่พลาสติกมาปุ๊บแล้วก็เป่าลมร้อนนะคะบ้านนี้ไม่ใช่นะคะอันอืมนี้เขาเป็นเหมือนยิ่งกว่าแบบการพอกโคลนเนี่ยหรอกปะเอามาถึงปุ๊บแล้วก็ยาแนวปึ้งแล้วก็จะพอกโคลนปั๊บแล้วก็ปะประทับตาเลยแล้วแบบว่าตาเป็นรูป5 ประสาทด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบโอ้โหคนข้างในมันหายใจต้องยังไงวะเนอะ ต้องแถมได้ว่าเข้าไปในโดนเข้าไปในหลุมดำเลย เนอะ ลืมไปเลย โอ้มันแบบโอ้โหตายห่ามันน่ากลัวมากกับความรู้สึกนี้อะไรเงี้ยแล้วก็อีกซีนหนึ่งพี่รู้สึกพี่ชอบคือด้วยความที่เอาส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าเอ่อน้องภูมิอ่ะเวลาการชายตามองแล้วมันคิดถึงอะไรบางอย่างมันอืมชัดอ่ะ อืมชายอืมตามองแค่ชายตามองนะแล้วมันเหมือนกับเราอ่ะเขาว่าหลีดสายตาเราตามไปด้วยอ่ะให้หันตามอืมไปตรงนั้นหันตามไปตรงเนี้ยแล้วไม่ใช่แค่หันตามมันรู้สึกตามไปด้วยเพราะว่าอืเอาเข้าอืมจริงแล้วเนี่ยความทรงจำของคนเรานะโดยปกติมันจะถูกจดจำไว้ในสมองถูกปะแต่ความทอืมรงจำของวายุอ่ะกับความทรงจำแบบเนี้ยมันไม่เคยถูกบันทึกไว้ในสมองเลยแต่มันถูกวาดรูปรอยขึ้นมาในหัวใจ เพราะฉะนั้นในทุกภาพความทรงจำเนี่ยเขาจะจำได้ทั้งภาพรสกลิ่นเสียงสัมผัสและความรู้สึกมันถึงชัดขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการแค่ปลายตามองไปหาปุ๊บมันมาหมดครับนึกออกไหมคือวิธีเล่นแบบเนี้ยมันเป็นการหวนอายตนะมาให้คนดูนะนึกออกไหมอายและในทางตนะแปลว่าพุทธนี่อายตนะ นี่คือแหล่งกำเนิดของความทุกข์ที่สุดนะนึกว่าจำได้ทุกอย่างก็ทุกข์ที่สุดนะนี่ก็ถูกเพราะว่าบอกว่าพูดแบบพุทธนะสาถูกไหม เหตุของความทุกข์ของเขาเนี่ยเนื่องจากไม่ลืมอะไรเลยนะเนี่ยโอ้นี่คืออายตนะครับคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนี่คืออายตนะเนาะอันเนี้ยเนี่ยคืออายตนะภายนอกแต่อายตนะภายในก็คือความรู้สึกคือแต่ว่ามันมาทั้งหมดเนี่ยนึกออกมาเธอมันมาทั้งหมดพอด้วยความมาทั้งหมดปุ๊บอะมันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ยิ่งมีครบยิ่งทุกข์และคิดดูว่าความทรงจำที่ไม่เคยฉายชัดบนสมองแต่มันถูกวาดรูปรอยไว้ในหัวใจอะมันชัดแค่ไหนเธอคนจะทุกข์แล้วเนี่ยทุกข์ขนาดไหนเธอ นึกออกไหมกับการที่แบบว่าหันไปถึงปุ๊บแล้วมันแบบมันพร้อมจะน้ำตาไหลอ่ะพี่เชื่อว่าคนที่เคยแบบมีความรู้สึกรักใครคนใดคนหนึ่งมากๆแล้วเกิดแบบต้องแบบใดๆเกินคือแยกจากกันไปอะไรเงี้ยทุกพื้นที่มีความทรงจำหมดอืมอืมแล้วความทรงอยู่ตรงไหนจำของก็โดนถูกไหมและอืยิ่งความทรงมจำของคนที่รักอ่ะมันไม่เคยถูกบันทึกด้วยสมองไง เพราะถ้าถูกบันทึกด้วยสมองอะมันง่ายกับการแบบง่ายฉันลืมไปแล้วเมื่อกี้ฉันซักผ้าใส่ผงซักฟอกกี่ช้อนฉันยังลืมเลยเข้าใจพี่มาคือเพราะนั่นมันคือแบบมันไม่ได้แม้กระทั่งจะบันทึกลงไปในเศษเสี้ยวของสมองอ่ะมันเป็นแค่การทำงานของกล้ามเนื้อและความเคยชินน่ะนึกออกปะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่กับคนที่เรารักอะแบบโอ้โหตายห่าทุกที่มันมีหมดต่อให้ไม่ใช่ที่เดียวกันแต่มันเป็นลักษณะของการกระทำเดียวกันก็ตายแล้ว แล้วยิ่งเป็นมีหที่มายได้เสมอถูกไหมมันอยู่ในแล้วยิ่งเป็นแวดล้อมเราหมดใช่อืมแล้วที่สำคัญที่สุดคือมันยังเป็นช่วงเวลาที่แผลยังไม่ทันตกสะเก็ดเลยด้วยซ้แล้วที่สำคัญไอ้แผลมันถูกสร้างตอนจังหวะที่ความรักกำลังพีคด้วยำถูกถูกอืมมันคือมันมันเลิกกันไปปวดหมดโดยความไม่เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเหมือนกับถูกับแลเหมือนกับว่านดิ้งอ่ะไม่ชัดเจนอ่ะไม่ชัดเจนว่าทำไมถึงต้องว่าเขาทำไมถึงรักกันขนาดนี้ถึงต้องเลิกกันอ่ะเนอะเนอะรักเลิกกันโดยการที่แบบว่าไม่เข้าใจเหตุผลของการว่าต้องเลิกเนี่ยทั้งที่ยังรักกันเลยว่าอะไรต่างๆอันนี้มันงงอ่ะมันถึงได้ move on ไม่ได้อ่ะมัน move on ได้ยากมากความรู้สึกอย่างเงี้ยอืมจริงจริงพี่ก็รู้สึกแบบโอ้โหตายห่าแล้วเอาตรงๆนะคือเอาเอาขึ้นมาเลยนะคือพี่รู้สึกว่าทุกครั้งที่คุณเป๊ปซี่ใส่แฟลชแบ็กเข้ามาปุ๊บอะมันเป็นเพียงแค่ภาพขยายที่ช่วยให้คนดูรู้สึกตามไปด้วยแต่วิธีกาอืมรเล่นของน้องภูมิอะมันไปถึงขนาดที่มันทำให้เรารู้สึกแล้วตั้งแต่แรกด้วยนะโดยที่ยังไม่ต้องมีภาพขยายด้วยนะหรืออืมเรารู้เลยอืมว่าภาพอะไรมันจะเกิดขึ้นน่ะ นึกออกไหมตอนในสนามจำได้ไหมตอนที่ไปวิ่งอ่ะหันไปดูในสนามอ่ะรู้เลยว่าภาพอะไรมันจะเกิดขึ้นอืมอะไรอย่างเงี้ยแค่หันไปอืมดูนะ
ค่อืมหันไปดูว่าหูแบบน้องภูมิมันเล่นเก่งจังวะแล้ววิธีการนำเสนอภาพของคุณเป๊ปซี่ที่มันเป็นแทนสายตาอายไซส์ของน้องภูมิขนาดของวายุขนาดนั้นน่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ทำให้ความทรงจำเก็บครบในทุกห่วงอารมณ์และมิติของความรู้สึก นี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งนะเพราะว่าถ้าถ้ากล้องมันไม่แทนสายตาได้ขนาดนั้นน่ะเราก็จะไม่รู้สึกว่าคนที่คิดถึงคือวายุนึกออกไหมไม่อืมถ้าทุกครั้มุมกล้องงที่เขา เตี้ยหน่อยมุมกล้องสูงกว่านี้ก็จะไม่ใช่อีกไงเออคือกล้องเขาใช้มุมกว้างอืมเวลาเวลามองเข้าไปถึงความทรงจำอย่างเช่นตอนที่อยู่ที่มหาลัยแล้วก็กลับไปที่ไอ้มานั่งที่เคยนั่งเราสิงโตมานั่งอะนะสังเกตว่าเวลาชายตาปุ๊บแล้วภาพที่ก่อนเป็นความทรงจำอะมันจะเป็นภาพกว้างๆก่ออืนมซึ่งมันดูเหงาไงมันดูกว้าเคว้งคงอ่ะว้างมันดูมันกว้าแบบมันดูไม่มีง มันเค Alone ย in มีแล้วมันไม่มี Universe แล้มั่งวอะไรอย่างมันเคยมีแต่มันไม่เงี้ยมีเออภาพมันก็สื่ออารมณ์แบบเนี้ยแหละคือทุกอย่างอ่ะที่จะทำให้เราคนดูอ่ะมีอารมณ์ร่วมกับซีนใดๆอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบถ่ายมุมนี้มันไม่ใช่มันต้องอืถ่ายม มุมนี้ถ่ายยังไงกล้องสูงกล้องต่ำภาพไหลแคบภาพภาพกว้างคือมันช้าสื่ออารเร็วมณ์ต่างกันได้หมหมดดมันมีหมดมันมีผลหมดเลยทุกคนเนี่ยนี่มันก็เลยเป็นความรู้สึกมากๆนะสำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่า EP เนี้ยมันจริงๆแล้วอ่ะวิธีการเล่าเรื่องอ่ะช่วงพาร์ทแรกๆอ่ะเนิบช้ามากนะแต่ในความเนิบช้าของพาร์ทแรกๆอ่ะมันใส่เก็บทุกความละเอียดแล้วความรู้สึกเลยนะอืมมันไล่หมดเลยนะอืมคือถ้าถามว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าแบบว่าพี่จะตัดอ่ะพี่ไม่อยากตัดเลยสักซีนเลยเพราะว่ามันมีผลอืกับมภาพขยายของมิติของหัวใจของตัวละครอืหมดเลยทุกมตัว แต่ด้วยความจำเป็นนะครับพี่ก็ต้องตัดเพราะว่ามันมีกฎอยู่เนาะเพราะว่าเอาเข้าจริงใช่แล้วคือเขาทำซีรีส์เพื่อเขาก็อยากขายเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนอืไปอุดหนุนม นะวีทีวีนะครับเขาไปดูอืมได้เลยอยากดูเต็มๆก็ไปดูไปดูวีทีวีเต็มในเนอะแต่วีทีวีรีแอคชั่นเราใช่ใช่ก็ใช่จำกัดว่าเราอืมใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ของเนื้อหาอืมอืมซึ่งภาพตรงเนี้ยพี่ก็เลยรู้สึกแบบโอ้โหตายหาแล้วมันดีจังมันดีจังแบบมันดีแบบมันเห็นแบบโอ้โหมันเล่าเรื่องราวแบบ แล้วถ้าคนเคยเจ็บนะมาดูแบบพวกนี้นะมันจะเหมือนแบบโอ้โหเหมือนกูเลยเหมือนกูเลยนึกออกไหมแล้วคนเคยเจ็บนะใครอเคยกหักอยู่ดูไปตายเลยนะจริงจริงจริงอืคือตายมง่ายมากนะเพราะว่าวิอืธีการเล่ามเขาละเมียดมากพอละเมียดปุ๊บมันเข้าไปถึงทุกความรู้สึกในช่วงในเวลานั้นๆไงอืมมันเข้าไปกระตุกประสบการณ์ร่วมของเราแน่ๆพี่ต้องมั่นใจต้องเพราะเรื่องพอวินี่คือการสั่นสะท้านของศิลปะเนาะ นึกออกไหมอืมพอผลงานศิลปะมันมีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของมนุษย์อืมนี่คือตัวหลักตัวใหญ่ตัวใจความสำคัญว่าทำไมเขาต้องละเมียดขนาดนี้เพราะทุกความใส่ใจนี่คือการสรรสร้างงานศิลปะอืมเนี่ยอันนี้คือแบบว่ามันเหตุผลที่แบบมันดูแล้วมันดีจังแล้วประกอบกับมี messenger ที่ดีๆการส่งสารแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวละครอย่างทะเลที่มันเล่นเป็นไมายอือ่ะมคือมันกลายอืมมาเป็นแบบ ดีลิเวอร์ดีนะการหูยดีดีลิเวอร์ดีแล้วมันมากกลายมาอะไรเงี้ยเป็นแบบว่าช่วยกันอุ้มว่าความรู้สึกของวายุอ่ะมันไม่แห้งมันไม่จางหายไปจากความทรงจำเดิมของเขาเลยเพราะว่าเขาอืมขนาดมายทำดีขนาดนี้เป็นคนที่ดีขนาดนี้พร้อมทุกอย่างมีเวลาให้เงินมีกูเปิดเผยสถานะได้ก็ยังไม่ไม่สามารถขึ้นไปยืนที่ตรงนั้นแทนคนคนนั้นได้เลยอะ นึกออกไหมถ้าเป็นคนอื่นเงินรวยก็รวยเวลาเขามีให้กูอยากได้อะไรก็ทำให้ได้ซื้อให้ได้แล้วที่สำคัญคือเปิดเผยได้บายนึกออกปะคือแบบคือคนแต่มันก็ที่ดียากเลยนะเพราะว่าผู้กองก็เป็นรักแร้ไม่ใช่รักแรกอืรักมแร้เหรอโอเคอืมเป็น แต่อย่างว่าแหละคือแบบ เป็นรักแรกด้วยแฟอืมนที่ดีที่สุดคือแฟนเก่า อืมที่สุดเส เออมอแฟนเขาดีที่สุดเสมอแฟเออนเก่าดีที่สุดเสมอมนุษย์พูดอืถึงศิมลปะแล้วปอขอเจาะอีกทีต่อชอบอีโกดังที่ถ่ายไลฟ์อืมอืมตั้งแต่เดินเข้ามาละคือเซตได้ดีอ่ะ อืมมันดูชอบชอบตรงที่เดินเข้าไปแล้วมันมีซีนหนึ่งที่ผู้กองสู้กันแล้วตรงพื้นอ่ะมันเป็นอีเกียมบันไดงูอ่ะเห็นแล้วเอเห็นแล้วอให้ดีเทลที่ดีเพราะว่ามันดูโคตรจิตเลยถูก คือมันไว้อืมสำหรับสีแสให้ดูเอางอะไรเกียมบันไดอย่างเงี้ยงูมาวางที่อืมพื้นอ่ะแล้วแบบมันจะต้องเล่นอะไรกันตรงเนี้ย
อืเนี่ยถ่ายไลมฟ์ป่ะคือดีเทลเล็กๆน้อยๆที่แบบโอเคฉากมืดหมดเดินตัดประตูเข้ามาเป็นซีนถ่ายแคบๆแคบๆเพื่อที่จะแบบคิวบูตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วคิวบูก็ทำได้ดีด้วยจังหวะที่สะใช่บัดมือใช่แล้วตัวกระเด้งฟับแล้วลงไปนอนโอ้โหลูกอัพ อัพดีเก่งมากทำดีนะเพราะว่าจังหวะอย่างนั้นมันพลาดนิดเดียวมันก็จะไม่ได้ภาพแบบนั้นนะเอออืมแล้วลุยเดี่ยวเนอะรู้สึกว่าชอบตรงที่แบบเฮ้ยโลเคชั่นเขาทำดีแล้วเรารู้สึกแบบเราเหมือนเราดูไลฟ์อยู่อืมชอบตอืมรงที่มุมกล้องที่เขาถ่ายแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้แอบดูอะไรบางอย่างอยู่ตามผู้กองไปเปิดประตูมาไม่เจอเปิดประตูมาไม่เจอแล้วอืมการที่ชื่ออะไรนะตัวละครชื่อไอซ์ใช่ไหมไอซ์เล่นดีพี่ไอเนาะ ซ์เหมือนจะเบียดเนาะจิตขึ้นมาก็แบบเฮ้ยอืมยิ้มทีเดียวแบบน่ากลัวว่ะวันนี้ฉันจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยมีอือารมณ์แบบหวาดมเสียวแทนแล้วการคือจัดเต็มชุดเชิ้ตอะไรแบบอุปกรณ์หรือการอะไรก็ตามแต่รู้สึกว่าแบบไม่กากน่าแล้วเชื่อการแบบฉันพูดได้ไหม ไม่ชอบอุปกรณ์การใช้ดิวโดซ้การำแม้ว่าการแหกแม้ว่าจะใช้สการแหองครั้ง ก คู่แล้วถึงเนื้อเอถึงตัวแบอบนี้มัน มันทำถึงมันทำอืถึงมคือถามว่าระเบิดจะลงได้ไหมระเบิดลงได้นะบอกตรงถูกใช่ปะอืมถ้าเกิดเราว่ากันตามถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ยอย่ามายุ่งถ้าปล่อยให้คนอื่นมาจูบแฟนเดยวคู่ฉัใช่นคนนี้ได้อย่างไรได้ยังไงแต่ลออืมงดูเนื้อหาบเออริบทที่มันเกิดขึ้นที่แบบจังหวะนั้นของชีวิตคืออืมจะต้องเข้าใจว่าวายุเขาเป็นคนฉลาดแล้วเขาเป็นคนทุ่มเทนะในตั้งแต่ตอืมอนแรกแล้วตั้งแต่เขาเป็นสายสืบถูกปะใช่เขาวัเนที่ผมเป็นสายออลับนะอืมคือเขาถูกเทรนมาแล้วให้เป็น เรียกว่าต้องเอาตัวรอดยังไงกับสถานการณ์แบบนี้โรมานอฟเพราะถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้โอกาสตายมีสูงถูกไหมอืมมันต้องยื้อืมอเวลาเพราะว่าได้ขอความช่วยเหลือไปแล้วรู้แล้วว่าตอนเนี้ยต้องทำอะไรอืมแล้วก็ทำอืมคือมันไม่ได้มีกักอืมอืมไม่ได้สิอืมงั้นก็จะเป็นละครในขนบไงนางเอกก็รออย่างเดียวเมื่อไหร่พระเอกจะมาช่วยเมื่อจะขี่ม้าขาวโผล่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเมันคิดออว่ามันก็ต้องมีความอันนั้นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็หลุดจากขนบเดิมของละครไทยไม่ได้เหมือนกันที่ว่า เนาะตัวละครต้องรออืที่เป็นมตัวที่เป็นเคะสิเนาะเคะเนี่ยต้องรอให้เมะมาช่วยก็เหมือนกับว่าตัวละครผู้หญิงในละครไทยที่ต้องรอให้ผู้ชายมาช่วยเสมออะไรอย่างเงี้ยอืมไม่จริงอ่ะเราคิดว่าโดยปกติต่อให้เป็นละครชายหญิงก็ตามนะคิดว่าผู้หญิงเองก็คิดต้องสู้เหมือนกันนะไม่ใช่แบบจะรออย่างเดียวอุ้ยแต่แล้วเมื่อไหร่จะมาช่วยเมื่อไหร่จะมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่ามันที่ให้สู้กลับเนี่ยแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อจะเอาชีวิตรอดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นการยกระดับตัวละครอีกตัวหนึ่งให้มันเท่าเทียมกันนะไม่ใช่แบบว่า ตัวละครตัวหนึ่งมันต้องพึ่งอีกตัวหนึ่งอย่างเดียวในสังคมปัจจุบันนี้ด้วยอืมอยากถ้าเราพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมกันของตัวละครนะไม่ใช่แบบว่าเนี่ยเซเนะอูเคเนี่ยถ้าเป็นเคก็ต้องรอให้เมะมาช่วยเสมอไม่ต้องแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่อนแอร้องไห้ไปวันๆหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเปิดกระป๋องแต่ว่าไม่ได้อ่าอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าการตีความของคุณเอ่อคุณเป๊ปเป๊ปซี่เองเนี่ยน้องเป๊ปเนี่ยของเป๊ปซี่เองหรือบทการที่เขียนมาตรงเนี้ยถือว่าให้เกียรติตัวละครที่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ให้มีความเท่าเทียมกัน อืมอืมก็ประมาณนี้ขอซ่อมก็ประมาณนี้อืมเนาะขอซ่อม ซ่อมมีซ่อมด้วยอ่ะจัดการไปรีแพร์แล้วการปากที่จะให้ดีโดต้องให้ครบ เป็นอาวุธได้นั้นต้องใส่ใหญ่กว่านี้ค่ะ นูน่าแรงมากวันนี้เธอไม่ใช่ฟิลนูน่าแล้วเธอแรงไม่หรมากอกก็คือรู้สึกว่าเขาเล่นกิมมิคได้น่ารักเพราะว่าซีนแรกที่มันมีอุปกรณ์ก็คือไอ้ดีโดอันนี้แหละแล้วพอเอามาจอืบมฉากนี้มันทำให้เราได้แฟลชแบ็กกลับไปว่าเฮ้ยเหตุผลเริ่มต้นของขบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ซีนนั้นถูกไหมก็คืออืไอ้ตัวเหยื่อมตัวแรกตัวนั้นบอกคิดว่าเป็นการใช้ props ได้แบบว่าถูกที่ถูกทางแบบว่ามันดูแล้วแบบมันทำให้เราย้อนนึกถึงแบบว่าอืม ไอ้ดีโดที่โดนขว้างหัวได้ ใช่ใช่ใช่อืแล้วก็มยังคิดว่าแล้วมาใช้ซ้ำแล้วก็จะไม่ขำแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบได้ยินเสียงพี่ปอนหัวเราะอยู่ตอนนั้นนะตอนอืที่แบบว่ามเอาปุ๊บโป๊บกับดิวโดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเอามาใช้ซ้ำก็จริงแต่เขาก็ยังสร้างอารมณ์ขันอืให้เราสนุกม ให้เราได้เหมือนเดิมดีดีดีถึงประมาณนี้ฟังเครียดไปนิดใช่นึงขอขับนิดอืมนึง เออเอาเป็นว่าทุกคนจริงๆแล้วพวกเรามีเจตจำนงเดิมเจตจำนงเดียวคือว่าเวลามาพูดมาคุยกันเนี่ยมันไม่ได้เคยเป็นการทำร้าย
ไม่ว่าจะเป็นอืมบุคคลหรือองค์กรหน่วยงานใดๆหรือตัวละครแม้กระทั่งน้องๆศิลปินหรือผู้มีส่วนร่วมกับงานชิ้นนี้ทุกท่านนะครับเพราะว่าวิธีการพูดการคุยของเราเชื่อว่าทุกคนคงเห็นตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราพูดเราคุยกันในแง่เอางานศิลปะมาพูดมาคุยกันมาตีความ เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันกับพวกเรานะครับการคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าปากคิวชาแนลเป็นอยากให้เป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถแชร์ประสบการณ์ความคิดความรู้สึกด้วยกันได้นะจ๊ะแต่ขออย่างเดียวเนาะสุภาพนะครับคุณใช่เรื่องไม่สุใช่ ภาพขอให้เป็นเรื่องของพวกเราเท่านั้น นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณมากไปวันนั้นคือการสนับสนุนพวกเราน่ารักมากๆจริงๆนะครับกับการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงด้วยการสแกนนะจ๊ะการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์ก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้พวกเรานะครับกับ LO The Love of สีลม EP 10 Recap นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับแต่วันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา ตึง ย